แบกเป้เที่ยวคนเดียวที่สิงคโปร์จะรอดไหมมันเริ่มรู้สึกเหงาแล้วนะจริงทริปที่รวมระยะเวลาคิดและตัดสินใจทั้งหมด3วันเท่านั้นมันปรับปรับมากๆที่หลายอย่างนะครับอาจจะดูไม่พร้อมแต่ถ้าใจมันเรียกร้องเนี่ยก็ลุยสิครับเรากำลังจะไปสิงคโปร์สวัสดีปีใหม่นะครับเฮ้ยอันนี้ที่ไทยไม่มีนะอยากลองชิมอายุไทยไปกันไหมเอพิโซดแรกในต่างประเทศนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของไมค์ซีนะครับไปกันไหมวันนี้นะครับเราไปสิงคโปร์กันทริปนี้นะครับเป็นการจัดทริปที่ใช้เวลาคิดได้สั้นมากประมาณ3วันนะครับจัดกระเป๋าเสร็จนะครับตอนประมาณตี 4 ตี 5นี่แหละเราก็ออกจากบ้านเลยนะครับเพราะว่ากลัวเช็คอินไม่ทันแล้วก็กลัวคนเยอะด้วยเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางในช่วงแบบปีใหม่เลยเนาะวันสิ้นปีพอดีนะครับสรุปไม่ได้นอนเลยครับแต่ชีวิตเราเนี่ยมันต้องสู้อยู่แล้วตอนนี้กำลังไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับในที่สุดนะครับไม่เกิน7 โมงนี่แหละมันก็มาถึงสนามบินแล้วนะครับเช็คอินเสร็จแล้วนะครับบอร์ดดิ้งตอน8:55ตอนนี้7:23แต่เราต้องทำเวลากับอะไรกับการที่เราต้องเดินทางไปที่เกตเพราะว่าสุวรรณภูมิขึ้นชื่อแล้วนะว่าเกตเขาไกลมากรีบมาแต่เช้าสรุปเวลาเหลือมากเป็นชั่วโมงเลยกินกาแฟก็แล้วนะครับเล่นกล้องก็แล้วถ่ายรูปสารพัดไปหมดนอนก็แล้วแต่มันก็นอนไม่หลับอ่านหนังสือก็แล้วไปนิดนึงนะครับไม่ถึงเวลาบอร์ดดิ้งสักทีนะครับมันปรับปรับมากๆคือวันนี้วันที่31เป็นวันสิ้นปีสุดท้ายของปี2022นะครับก็ก่อนหน้านี้ที่ไมค์ไปยิมเราไมค์ก็แบบนั่งกดตัวเครื่องบินเล่นๆเพราะไมค์อยากไปเล่นของเล่นที่ยูนิเวอร์แซลแล้วด้วยการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเตรียมเอกสารก็ไม่นานเนาะก็เลยลงเลยอย่างรวดเร็วที่สิงคโปร์นะครับซึ่งแผนทั้งหมดที่วางไว้นะครับก็คือไปทั้งหมด5วันเนาะ31กับวันที่4นะครับไปกับลูกอันนี้ว่า2ใบก็จะนอนโฮเทลเป็นหลักอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเซฟค่าที่พักเอาไปกินเอาไปเที่ยวแต่ว่าครั้งนี้ด้วยความที่มันกระชั้นชิดมากๆไม่ก็โดนค่าที่พักไปคืนละ 2,000 นิดๆเฉลี่ยก็ 2,000 นี่แหละ4 คืนก็ 8,000 ละแล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินอันนี้ก็คือมันปรับปรับเนี่ยเราก็เลยต้องยอมคือสิงคโปร์รอบนี้เท่ากับว่าเป็นครั้งที่3นะที่ได้มาที่มีโอกาสได้มาครั้งแรกมากับที่บ้านมากับเจกับซิมอีกครั้งนึงมากับเพื่อนและครั้งนี้มาคนเดียวบ๊ายบายเจอกันที่สิงคโปร์นะครับแป๊บเดียวก็มาถึงสิงคโปร์แล้วนะครับก็ใช้เวลาเดินทางไปทั้งหมดประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับฮัลโหลสิงคโปร์นะครับพอลงเครื่องมาเนาะก็อย่างแรกเลยเขาก็จะมีจุดตรวจของที่แบบว่าติดตัวก่อนนะครับผมแล้วก็เดินไปตามทางเลยเนาะว่าจะไปตม.ตรงไหนนะครับก็คือได้ผ่านตม.แล้วนะครับโดยที่มีคำถามสักคำมีแต่คำซื่อหายว่า hello thanks jadis พอผ่านตม.เสร็จแล้วนะครับไมค์ก็เลยเลือกที่จะไปจีวิวก่อนนะครับมันอยู่ในเทอร์มินอลที่ไม่ไกลกันนะครับจากที่เราแลนด์เนาะแล้วก็แบบอยู่ในสนามบินแค่ต่างเทอร์มินอลกันเฉยแต่ว่าเดินไปได้นะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของชางฮีแอร์พอร์ตเลยนะครับเรนวอร์เทคอันนี้เนาะซึ่งมีความสูงมากกว่า40 เมตรนะครับและได้ชื่อว่าเป็นน้ำตกในร่มที่สูงที่สุดในโลกแล้วพอเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราไปเช็คอินที่จิวเวลเรนวอร์เทคเสร็จนะฮะก็มันก็ไปจัดการเรื่องซิมเปลี่ยนซิมอะไรให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตอนนั้นหิวมากแวะสตาร์บัคนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าใครไปชางฮีก็จะรู้ว่าของกินเขาก็เยอะมากนะครับใครหิวก็แวะร้านไหนก็ได้เลยนะฮะที่ไม่กินก็เป็นไอซ์อเมริกาโน่นะครับแล้วก็กินกับเหมือนจะเป็นพายไก่นะก็หลังจากที่อิ่มท้องประมาณหนึ่งนะครับมันก็เดินทางต่อไปที่ MRT นะครับซึ่งอยู่ใต้สนามบินนั่นแหละเนาะไม่ไกลยังไม่ออกจากสนามบินเลยนะครับก็หลงทิศหลงทางไปหมดก็คือว่าไม้นั่งไปกลับประมาณ2 รอบจนสุดท้ายรอบที่3ก็คือแบบโอเคมันก็คือเส้นทางเดิมนี่แหละ ก็เดินทางเข้าเมืองนะครับสิงคโปร์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปโฮเทลกัน
จริงๆแล้วอย่างแรกเลยนะที่สิงคโปร์เนี่ยแน่นอนคือการเดินทางเขาสะดวกมากเพราะ MRT เขาไปถึงแบบถึงจริงๆถึงทุกที่ไม่ก็เลยเลือกที่จะนั่ง MRT ไปแล้วก็ไปลงสถานีที่ใกล้ที่สุดนะครับเสร็จปุ๊บเราก็เดินไปต่ออีกประมาณ 7-8 นาทีประมาณนี้ก็เลือกที่จะเดินเพราะว่าชีพจรบนรองเท้าไง มันเหมือนแบบมันอยากปลดปล่อยมันอยากเดินมันอยากชมวิวมันอยากฟังเพลงเดินมองนู่นมองนี่มองตึกมองผู้คนอะไรเงี้ยคือตอนนี้ที่ไมค์เดินอยู่มันโล่งมากแบบคนเขาแค่จะไปอยู่แบบสถานที่ท่องเที่ยวกันหรอหรือว่าคนสิงคโปร์เองก็ออกไปต่างประเทศอีกปะคือแต่มันแบบรู้สึกดีมากที่แบบดูดิไม่มีคนเลยโอเคครับระหว่างรอเช็คอินนะครับผมก็จะมาเล่า3อย่างนะครับง่ายๆในการเข้าสิงคโปร์ครับผมก็คือวีซ่าคนไทยไม่ต้องขอแล้วก็อันที่2พาสปอร์ตนะครับส่วนอันที่3ก็จะเป็นสิงคโปร์อาร์ไวลนะครับเราสามารถกรอกล่วงหน้าได้3วันนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ที่ description นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใบฉีดวัคซีนนะครับผมสามารถกดได้จากหมอพร้อมเลยนะครับอันนี้ไมค์ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยก็คือของที่จำเป็นต้องใช้ทุกวันเนาะเราก็เลยแบบว่าเลือกที่จะวางไว้ใกล้ๆตัวนะครับนี่เป็นห้องล็อกเกอร์นะครับก็อย่างที่บอกเลยรหัสล็อกเกอร์ก็จะคนละรหัสกับของที่เปิดประตูห้องเนาะโฮเทลที่นี่ก็จะเป็นห้องนอนรวมนะครับแล้วก็จะมีห้องแยกผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วใครนอนโฮเทลบ่อยๆจะรู้ว่าจะมีสำหรับฟีเมลโดมโดยเฉพาะอยู่แล้วเนาะนี่นะฮะต้นไม้อยู่กลางนี่เลยอยู่กลางโรงแรมเลยมีทั้งหมด4ชั้นเนาะนี่อันนี้เป็นห้องซักผ้านะครับมีเครื่องซักผ้าด้วยเนาะแล้วก็เหมือนตอนนี้ไม่กำลังจะแอบขึ้นไปดูดาดฟ้าเพราะว่าเขาบอกว่าบนดาดฟ้าสามารถมองเห็นวิวเมืองได้นี่ก็เลยเดินขึ้นไปพอเดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็โอเคจริงด้วยแล้วก็ลมเย็นแล้วก็เห็นนู่นด้วยฮะโอ้ยเห็นด้วยนั่นนะครับสิงคโปร์ไฟเห็นปะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวสับกล้องให้ดูเฮ้ยมือหน้าเบย์ด้วยนี่ไงนี่ชื่อถูกปะวะว้าวลงมาอีกชั้นหนึ่งเนาะก็จะเป็นที่ไม่บอกห้องเหมือนคล้ายๆ kitchen room นะครับก็จะมีทั้งหมด2ห้องนะเป็นห้องที่สามารถล้างจานกินน้ำมีขนมให้บริการชากาแฟคุกกี้นะครับมีไมโครเวฟเนาะเป็นน้ำที่นี่ไม่กินบ่อยมากแน่นอนนะครับน้ำที่สิงคโปร์เขาเคลมมาอยู่แล้วว่าสามารถดื่มน้ำจากก๊อกได้เลยเข้าไปหาซื้อน้ำในซุปเปอร์เอามากรอกน้ำกินเลยไปรสชาติน้ำก็ปกตินะครับไม่ได้มีกลิ่นคลอรีนหรืออะไรก็คือกินได้ปกติไปไหนก็กรอกจากก๊อกเลยตอนนั้นไปเที่ยวยูโรโซนก็กรอกจากก๊อกกินเหมือนกันนี่แล้วต่อไปนะครับก็เป็นห้องน้ำนะครับผมอันนี้ก่อนที่ไมค์จะเข้าไปถ่ายในห้องน้ำนะครับไมค์ก็เข้าไปดูแล้วว่าไม่มีใครอยู่จริงๆเปิดประตูไปดูทุกห้องเลยก็เลยพาทุกคนเข้าไปดูได้นะครับห้องน้ำใหญ่มากแล้วก็สวยมากไมค์ยังไม่ได้ยิมเลยไมค์ก็เลยจะไปยิมก่อนก็เลยต้องนั่งรถเมล์ไปจริงๆมีรถคันนึงมาก่อนด้วยแต่เป็นรถแบบชั้นเดียวไม่เอาเราอยากรอแบบ2ชั้นเพราะเราอยากขึ้นไปนั่งข้างบนเราก็เลยรอรถที่เป็นรถ2ชั้นนะครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ100 AM เจอแล้วFitness First นะครับที่สิงคโปร์เนี่ยก็คือมีด้วยเหมือนกันเราก็แค่ขอใบพาสปอร์ตจากที่ไทยนะครับเป็นพาสปอร์ตฟิตเนสเนาะก็สามารถไปเล่นที่สิงคโปร์ได้นะครับเพลงหรือไม่ก็บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยู่ที่ไทยหมดเลยยิมเสร็จแล้วสดชื่นมากๆแล้วก็ตอนนี้2 ทุ่มพอดีเป๊ะเดินใน100 AM เสร็จแล้วใช่ไหมฮะไมค์ก็เจอดองกี้เนาะแล้วไมค์ก็เลยแบบโหขอซื้อขนมติดไปหน่อยละกันเพราะเราเป็นคนที่แบบว่าชอบเคี้ยวอะไรดึกๆอะไรเงี้ยสแน็คขนมก็เดี๋ยวขอซื้อติดไปหน่อยนิดนึงอยากลองชิมเฮ้ยอันนี้คือไทยไม่มีแล้วมันเป็นคนแพ้อย่างเงี้ยไม่เป็นคนแพ้การตลาดอ่ะแบบอะไรที่ใหม่ๆลองนึกดิถ้าได้ไปญี่ปุ่นขึ้นมากระเป๋าไม่กลับมาเท่าเดิมหรอกนะแล้วมันชีสนี่กินแล้วก็ยังไม่พอนะครับจบจากขนมนะครับไมค์ก็มาต่อเครื่องดื่มอีกนะที่นี่เนี่ยมีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมากเลยนะครับทุกคนมีทั้งแบบแอลกอฮอล์แล้วก็นอนแอลกอฮอล์นะครับเลือกสรรได้เต็มที่เลยตามที่ทุกคนชอบซึ่งเราชอบมากอันนี้โอ้เต็มไปหมดจากMRTเสร็จไมค์ก็เดินไปที่มารีนาเบย์นะฮะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมทุกคนเยอะมากเพราะทุกคนเนี่ยเริ่มออกมาที่จะจับจองที่นั่งที่จะดูพลุแล้วก็เริ่มแบบ
เขาดาวกันแล้วนะครับใจตั้งใจจะมาเขาดาวที่นี่อยู่แล้วเนาะแล้วก็กะว่าจะแบบเกาะขอบเกาะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยยืนดูก็พอคงแฮปปี้มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยมันเริ่มรู้สึกเหงาแล้วนะจริงเป็นเหงาที่แบบอธิบายยากมากเลยมันเป็นเหงาที่แบบเรายิ้มตลอดเวลาเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราได้เดินทางเราแฮปปี้ดีแปลกปะโอ้ทุกคนเห็นตรงนั้นปะนั่นน่ะที่เขาจะมีไฟโชว์แล้วทีเนี้ยใช่ไหมครับทุกคนมันก็จะมีงานอยู่งานหนึ่งนะครับชื่อว่างาน Star Island สิงคโปร์นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เป็นงานจุดพลุที่ใหญ่ที่สุดของสิงคโปร์แล้วในวันเขาดาวเนาะไม่ตัดสินใจละไม่อยากเข้าไปงานเนี้ยมันอีกตั้ง 2-3 ชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาเขาดาวอะไรเงี้ยก็ไปหาอะไรกินก่อนละกันเพราะตอนนั้นหิวมากถ้าใจมาอยากอีกทีนึงค่อยกลับมาว่ากันละกันทีนี้ก็เดินหาของกินแล้วครับแต่ว่าคนทุกที่ทุกร้านเยอะมากเราต้องไปกินที่ไหนนะก็ไปเจออยู่ร้านนึงทำไมแบบเขาก็เก็บร้านแล้วนะแล้วแบบไม่ได้เขาแบบปิดหรือยังครับไม่บอกว่า I'm so hungry สุดท้ายเขาก็บอกว่าได้แต่ว่าได้แค่ก๋วยเตี๋ยวกับติ่มซำนะและในที่สุดเราก็มาต่อแถวแล้วแหละเราแบบทนไม่ไหวเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วคราวนี้มันเอาเรื่องจริงเนาะนั่นแหละแต่ว่าการแสดงเขาเริ่มไปตอน 4 ทุ่มตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งซึ่งบัตรถูกสุดราคา88 เหรียญ 2,200 Hello What time did the show end? Sorry About 12:30 to 1 a.m. right? Okay I want the dark green One Just oneตัดสินใจถูกมากที่ซื้อนะครับเพราะมันคุ้มจริงๆแบบมันเห็นพลุเต็มตามากกว่าที่เราไปนั่งแล้วไมค์ก็เลยแบบได้ดูโชว์ได้ดูพลุแบบเต็มอิ่มมากๆตอนเดินเข้าไปก็แบบเขาโชว์เขาเริ่มไปแล้วเนาะแบบเริ่มไปสักพักนึงแล้วแหละเพราะเขาจะมีโชว์มีอะไรต่างๆมากมายอะไรเงี้ยความรู้สึกยิ่งแบบยิ่งใกล้คนเยอะๆแล้วไปคนเดียวมันจะมีความรู้สึกแบบโอ้ว้าวอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเลยบรรยากาศตอนนั้นโหไปเลยที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจใช้คำนี้แล้วกันตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นมากพลุคือแบบมันใกล้เรามากมันเต็มตาไปหมดอะไรเงี้ยเราไม่ได้เห็นพลุอย่างนี้มาแบบนานมากใจมันเต้นไปหมดแล้วบรรยากาศบวกกับบรรยากาศที่เหมือนแบบมันสิ้นปีแล้วนะปีหน้าจะเป็นปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยความรู้สึกทั้งหมดของทั้งปีนี้มันก็เหมือนหลั่งไหลมานะโมเมนต์วินาทีนั้นว่าแบบเราเจอมาอะไรมาบ้างในปีนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบมูดทุกอย่างมันมีทั้งดีใจมีความสุขเหงาเศร้าพอทุกอย่างมันรวมกันน้ำตามันก็เลยไหลออกมาว่าแบบปีที่แล้วเนี่ยมันหนักมากสำหรับไม้จริงๆก่อนจะ5-4-3เขาดาวไม้ก็เหมือนแบบพูดกับตัวเองว่าไม้กูขอบคุณมากเลยว่ะปีนี้มึงเก่งมากแล้วไม้มึงใจดีกับตัวเองบ้างนะอะไรเงี้ยขออนุญาตบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่า Happy New Year นะครับทุกคนขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับเช้านี้นะครับตื่นขึ้นมาเนาะก็นอนหลับสนิทเลยนะครับพอได้นอนเต็มอิ่มมันก็แบบโอเคสดชื่นเดี๋ยววันนี้นะครับตื่นเสร็จแล้วไมค์ก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปยิมก่อนอย่างแรกรู้สึกว่าอยากยิมให้มันเสร็จเนาะธุระส่วนตัวของเรามันจะได้แบบว่าโล่งๆไปเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างคล่องตัวนะครับไมค์ก็เดินเรื่อยๆนะครับจากยิมเนาะก็มาถึงแถวๆชัยนาทาวน์ที่แรกที่ไปก็คือเป็นวัดพระเขี้ยวแก้วเนาะก็มันเป็นวันขึ้นปีใหม่นี่แหละก็คือวันที่1เราก็เลยบอกว่าเข้าวัดเข้าวานิดนึงนะครับผมไหว้พระขอพรอะไรเงี้ยแล้วก็มีการทำพิธีต่างๆนะครับบรรยากาศในวัดก็คือร่มรื่นมากเนาะแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวไมค์จะพาคนเข้าไปดูนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นระฆังที่แบบว่าให้เราเหมือนจับแล้วก็หมุนแล้วก็ขอพรเป็นฟิลนั้นนี่เราก็เลยไปหมุนขอพรมาบ้างเหมือนกันเนาะลงถัดมาชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าฟิลแบบพิพิธภัณฑ์นะครับที่เขาจะเอาแบบว่าพวกพระพุทธรูปแล้วก็อะไรที่เป็นเกี่ยวกับพระโบราณวัตถุเอามาตั้งไว้นะครับก็แบบมีหลายอย่างเลยมีจากหลายประเทศด้วยเนาะแล้วก็อันนี้ไมค์ก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับผมพอหลังออกจากวัดไหว้พระเสร็จเนาะก็เสริมสิริมงคลกันเรียบร้อยแล้วนะครับไมค์ก็เลยเดินเล่นหาของกินหาของจุบจิบหน่อยว่ามีอะไรบ้างก็เดินแถวชัยนาทาวน์นะครับค
คนก็เต็มไปหมดเลยเพราะว่าเป็นวันแรกด้วยเนาะที่แบบว่าต้นปีคนก็ออกมาทั้งทำบุญแล้วก็หาของกินกันอันนี้เราก็เลยแวะซื้อสักหน่อยหนึ่งนะฮะเค้กอะแบบเค้กใบเตยเมื่อกี้ตอนแรกอยากกินช็อกโกแลตใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเบสเซลเลอร์นะครับใบเตยเดี๋ยวไปกินแต่ว่ากินข้าวกันพอไมซื้อขนมเสร็จใช่ปะไมก็เปิดแมปดูว่าเอ้ยมันไม่ไกลจากแม็กซ์เวลนี่หว่าก็เลยเดินไปแม็กซ์เวลนะครับเพราะเรารู้ว่าแม็กซ์เวลเนี่ยเขามีข้าวมันไก่ชื่อดังนะครับเทียนตั้งอยู่นั่นเองก็เลยพาทุกคนนะครับไปลองกินกันนะฮะใครที่มาสิงคโปร์ก็ตามต้องมาได้ลองกินจริงๆเพราะว่าเขาขึ้นชื่อมากส่วนรสชาตินะครับก็สำหรับไมนะก็คืออร่อยเลยก็ไม่ได้ติดอะไรเลยแบบว่าไก่ก็นุ่มมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบไอ้น้ำจิ้มที่เขาราดมาข้างบนไก่ด้วยนี่อยากจะขอมาซดเลยด้วยซ้ำอันนี้ไม่มีไข่นะก็เหมือนเป็นแผ่นเกี๊ยวหลังจากที่อิ่มท้องนะครับก็ออกเดินทางกันต่อเนาะนั่งรถบัสไปนะครับไม่ได้ MRT เพราะอยากชมเมืองไลออนนะครับคนเยอะมากนี่น้องสิงโตพ่นน้ำของเรานะครับแล้วก็นี่เป็นสะพานนะครับแอนเดอร์สันบริดจ์นะครับเดี๋ยวดูว่าเย็นนี้ไปไหนดีเดี๋ยวนั่งเล่นสะพานให้มันได้หายเมื่อยหน่อยมันเดินทั้งวันเลยดิโทษนะครับได้ไปเมอร์น่าบาร์ยังดีไหมครับเย็นกว่านี้หน่อยใช่ไหมหรือว่าประมาณนี้ได้เลยครับขอบคุณครับดีปีใหม่นะครับดีใหม่ครับโอเคกะเวลาเสร็จแล้วก็ออกเดินทางแล้วเปิดแผนว่าสถานีไหนใกล้สุดเราก็เลยเดินนะครับจากแถวเมอร์ไลออนนั่นแหละเดินไปขึ้น MRT เนาะเพื่อที่จะไปเมอร์น่าเบย์กันนะครับผมก็เดินทางนะครับมาถึงแล้วนะครับสำหรับสถานีเมอร์น่าเบย์นะครับพอมาถึงขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นการ์เด้นบายเดอะเบย์เลยนะครับส่วนเมอร์น่าบาราดเนี่ยก็อยู่ใกล้กับการ์เด้นบายเดอะเบย์เลยก็คือคนแบบเยอะมากแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับตอนนั้นไม่ว่าเรามาเย็นไปหน่อยเพราะว่าพระอาทิตย์มันตกไปแล้วว้าวเต็มเลยRight now we are going to Garden by the Bays ตอนนี้นะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะก็อยู่ในแถว Garden by the Bay มาสักพักนะครับไม่น่าบาลาดก็ดูบรรยากาศอะไรกับเต็มอิ่มเรียบร้อยสำหรับวันที่1วันเริ่มต้นปีใหม่นะก็เข้ามาเดินในห้างเพื่อที่จะตอบ MRT นะครับไปแถวไชน่าทาวน์เพราะว่าไม่นัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปนั่งดื่มนั่งดิ้งกันสักนิดนึงนะครับก็โซนสถานีใกล้สุดก็คือถามมาแล้วก็เป็นไชน่าทาวน์เท่ากับว่าเราจะได้ไปไชน่าทาวน์ตอนกลางคืนรอบนึงนะซึ่งเดี๋ยวทุกคนไปดูกันนะครับว่ามันไม่เหมือนกันเลยกับตอนกลางวันเนาะเพราะว่าเขาเปิดไฟแล้วเราก็วาร์ปนะครับกันมาที่ไชน่าทาวน์เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนไชน่าทาวน์ตอนกลางคืนก็คือบรรยากาศต่างจากตอนกลางวันมากนะครับสวยมากเขาเปิดไฟสีแดงไปหมดเลยนะครับอันนี้ถึงบาร์แล้วอันนี้ก็เป็นอาหารและเครื่องดื่มของเรานะครับที่ออเดอร์มานะครับได้แก่ This is Milo with vodka This is Jungle Brussels sprouts Yeahอร่อย but it's a new one it's so มันเป็นอะไรที่อร่อยมากแบบมันหวานมันเป็นทั้งแอลกอฮอล์ผสมกับโอวัลตินซึ่งเราไม่เคยกินจริงๆเราเลยแบบว้าวเจ๋งว่ะand grapes. Okay. Yep. Okay. Are you tired? No, no. Why you? Okay. What do you say? Sorry. No, I say what you come Singapore for? How long why you come Singapore? ก็แฮงเอาท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคืนวันนี้นะก็ก่อนกลับขออนุญาตแวะเซเว่นหน่อยนึงสอดส่องเป็นคนแบบชอบดูว่ามีอะไรแปลกใหม่กว่าบ้านเราไหมอะไรเงี้ยก็เดินเข้าไปนะตัวไมโลอันเนี้ยไม่ซื้อกินทุกวันเลยอยู่ที่นู่นอร่อยมากวันนี้ก็เท่านี้แหละครับได้ขนมกลับไปกินนิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นคลิปแยกนะไปยูนิเวอร์แซลแล้วนี่เจอกันครับอีกคลิปหนึ่งเนาะก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับไม่รู้อะไรจะลงก่อนเหมือนกันไปเจอกันนะพรุ่งนี้เจอกันครับผม Universal Singapore เราจะไป Universal Studio กันนะครับผมที่สิงคโปร์ก็รอไปชั่วโมงหนึ่งนะครับเป็น1 นาทีพักก่อนนะแล้วเจอกันครับ